ธรรมชาติของความสงบจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราวางรู้เป็นวางกายเป็นวางลมเป็นสงบได้ไวและได้ทันทีด้วยฝึกให้เป็นประจำอย่างนี้ตลอดทั้งยืนเดินนั่งนอนฝึกลมเข้าลมออกนั่นคือฐานจิตที่อิสระเกิดจากตรงนี้เคล็ดลับของการภาวนานั้นเพื่อให้จิตสงบเราต้องวางรู้ให้เป็นนั้นการวางรู้ก็คือให้รู้เบาๆให้รู้เบาๆอยู่กับกายนั้นกายที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเพ่งหรือไปจ้องกายจนเกินไปเพราะจะทำให้เราเครียดกับการที่จะต้องรักษาสติให้มันไม่หลุดนั้นเราต้องปล่อยกายปล่อยใจให้เป็นธรรมชาติลมหายใจก็ไม่ต้องช่วยกายก็ไม่ต้องบังคับแค่วางรู้ซื่อๆปล่อยให้กายเขาทำงานเองปล่อยให้ลมหายใจเขาทำงานเองเราแค่ระลึกรู้อยู่ที่ลมเบาๆลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ให้รู้อยู่ในที่ใดที่หนึ่งโดยที่ไม่ต้องตามลมเข้าและไม่ต้องตามลมออกเพราะการวิ่งตามลมเข้าวิ่งตามลมออกจะทำให้เราไม่สงบนั้นเราปักหมุดไว้เลยตรงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันเด่นที่สุดโดยเฉพาะตรงกลางอกเรียกว่าลิ้นปี่ปักความรู้สึกไว้ที่ลิ้นปี่เราแต่ไม่ต้องปักจนเก่งจนเข่งแต่เบาๆตรงนั้นหมายไว้ตรงนั้นว่านี่ก็คือฐานที่ลมหายใจจะเข้าฐานของลมหายใจที่จะออกให้เราเหมือนว่าเราหายใจเข้าตรงลิ้นปี่ออกตรงลิ้นปี่แต่โดยความจริงนั้นลมหายใจมันเข้าจมูกออกจมูกก็ไม่ต้องมาสนใจที่ปลายจมูกเพราะจับที่ปลายจมูกมันหลุดง่ายนั่นจับไปที่กลางอกเนี่ยเป็นฐานใหญ่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่กลางอกเราเพียงแค่จับจังหวะของลมหายใจเข้าออกตรงกลางอกแต่ก็ไม่ต้องเน้นที่ลมหายใจด้วยเอาแค่จังหวะและกายที่กลางอกก็ไม่ต้องเน้นจนเกินไปหากเราไปเน้นกายเกินไปมันก็ทำให้เราเครียดหรือไปเน้นที่ลมอย่างเดียวมันก็ขาดจุดยืนขาดฐานของกายนั่นเคล็ดลับวิธีที่จะทำให้เราเบาสบายที่สุดก็คือจับตรงกลางอกเนี่ยไม่ต้องชัดแค่รู้สึกเบาๆให้ลมหายใจผ่านตรงกลางอกเบาๆและลมหายใจก็เบาๆไม่ต้องรู้ลมชัดแค่รู้ว่ามันจังหวะเข้าออกถ้าทำงี้ได้เราก็จะสงบเมื่อเราจับอยู่กับกายจับอยู่กับลมได้นั่นแสดงว่าเรามีฐานของการเรียนรู้แล้วความสงบจะเกิดขึ้นง่ายๆนั้นปัญหาของผู้ปฏิบัติที่ปฏิบัติแล้วไม่สงบเพราะสติมันมากเกินไปตั้งมั่นมากเกินไปมันต้องปล่อยวางทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติรู้เบาๆที่กายรู้เบาๆที่ลมทำสองสิ่งให้สม่ำเสมอกันโดยที่เราไม่ได้เข้าไปทำลมหายใจและเราก็ไม่ได้เข้าไปทำกายแต่เรากำลังเป็นผู้รู้กายเป็นผู้รู้ลมสมัยก่อนผมเคยภาวนาตอนที่อยู่บทใหม่ๆผมได้ลมหายใจตอนนั้นที่วัดเขามีการปฏิบัติยันสว่างเรียกว่าเนสัญชิกผมก็เลยนั่งสมาธิแต่ไม่รู้จะจับอะไรคือจับโม่ไปหมดเดี๋ยวพุทโธเดี๋ยวกายเดี๋ยวอารมณ์หายใจไม่สงบทั้งคืนแล้วประจบกับพระในศาลาเยอะเพราะต้องอยู่กันยันสว่างก็เลยคิดว่าเราขาดการดูลมหายใจไปก็เลยตอนออกบิณฑบาตก็เลยตั้งสัจจะว่าเอาช่วงนี้เนี่ยเวลาที่จะบิณฑบาตเนี่ยจะจับลมหายใจให้ตลอดจนกระทั่งกลับจากบิณฑบาตถึงวัดเอาเขตวัดเป็นตัวกั้นเขตเมื่อก้าวออกจากวัดปั๊บเนี่ยจับเลยลมหายใจเข้าลมหายใจออกขณะที่จับลมเข้าลมออกนั้นเดินไปสักครึ่งทางจิตมันรวม
ลงสู่ความสงบความรู้สึกขณะนั้นว่ามันเบาสบายกายก็เบาลมก็เบามีสติอยู่กับลมเท่านั้นแต่ก็สามารถรับรู้การเคลื่อนไหวของกายด้วยเพราะเราอยู่กับลมประหนึ่งว่าเรากลายเป็นลมไปแล้วรู้มันกลายเป็นลมมันเบาสบายแล้ววันนั้นเดินบิณฑบาตจนถึงทุกบ้านรู้ลมเข้าลมออกทุกบ้านเปิดฝาบาตรก็รู้ลมเข้ารู้ลมออกปิดฝาบาตรก็รู้ลมเข้าลมออกเดินถอยหลังมาตั้งแถวก็รู้ลมเข้าลมออกทำอย่างนี้ตลอดทางไม่ได้สนใจภายนอกเลยสนใจแต่ลมอย่างเดียวจนกระทั่งเดินกลับมาถึงวัดกะว่าจะหยุดแล้วแต่มันไม่ยอมหยุดรู้มันไม่ยอมทิ้งลมมันเกาะลมแน่นเลยมันไม่ยอมจากลมเพราะขณะที่จับลมมันเบาสบายพอไปถ่ายบาตรก็นั่งรอเวลาฉันอาหารที่นั่นก็ฉัน9 โมงพอจัดอาหารเสร็จเขาก็ตีระฆังขึ้นไปนั่งฉันนั่งรออาหารขณะที่นั่งรออาหารก็ลมมันไม่ทิ้งตักอาหารใส่บาตรก็รู้ลมเข้าลมออกมันไม่ยอมทิ้งก็รำคาญเงินทำไมไม่ทิ้งลมหายใจดีเบาดีอยู่กับลมก็เบาดีมันมีอะไรทำเพราะมือเราก็ตักอาหารได้ตักอาหารเคี้ยวกลืนไปมันก็รู้ลมเข้าลมออกขณะนั้นทุกคำกลืนที่ฉันข้าวไปอาหารนั้นมันนุ่มนวลลมหายใจก็นุ่มนวลกายก็นุ่มนวลเบาสบายจนกระทั่งฉันเสร็จก็เอาไปล้างบาตรขณะที่ล้างบาตรมันก็ยังไม่ทิ้งลมรู้เข้ารู้ออกอยู่งั้นนะจนกระทั่งเช็ดบาตรตากบาตรเสร็จเอาบาตรใส่ตลกแล้วกลับไปที่กุฏิมันก็รู้ลมเข้าลมออกตลอดวันจนกระทั่งบ่ายเราต้องพักกันละแต่ก่อนจะพักก็นั่งดูมันทำงานลมหายใจมันทำงานเป็นจังหวะรู้เข้ารู้ออกรู้เข้าออกในตอนนั้นรู้สึกว่ามีความสุขมากในชีวิตเพิ่งเจอกับความสงบครั้งแรกจึงรู้ว่านี่แหละเรามีเครื่องอยู่นี่แหละตัวเรานี่คือของเราเมื่อลมหายใจเป็นเราไปแล้วในขณะนั้นความรู้สึกว่าใครมาตบหัวเราหรือใครมาด่าเราเนี่ยมันไม่สนใจเลยเพราะกูมีความสุขอยู่กับลมเข้าลมออกไม่สนใจทั้งสิ้นนี่คือเริ่มต้นที่ได้จับลมหายใจและเข้าสู่ความสงบอันนั้นวิธีเดียวกันหากเราเข้าใจเรื่องลมแล้วไม่ทิ้งลมนั้นเทคนิคอีกนิดก็คือให้เรารู้กายรู้ลมโดยที่ไม่ต้องไปเจาะจงว่าลมจะเข้าตรงไหนออกตรงไหนเราทำฐานปักไว้ที่ลิ้นปี่เบาๆประหนึ่งว่ามันหายใจเข้าตรงนั้นออกตรงนั้นแต่จริงๆมันเข้าจมูกออกจมูกก็ช่างไม่ต้องสนใจนั่นคือฐานที่เราจะรู้ลมหายใจเข้าออกและการจับกายไม่ต้องจับเต็มร้อยจับกายแค่ 20% แต่ลมหายใจเนี่ย 80% แบ่งให้ถูกลมหายใจ 80% กายแค่ 20% แล้วความรู้สึกเนี่ยมันไม่อยู่กับกายแต่มันอยู่กับลมขณะที่อยู่กับลมเนี่ยมันเบาสบายเพราะเราออกมาจากกายอยู่กับลมพอลมเบารู้ก็เลยเบาความอิสระของลมความอิสระของรู้มันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วสุดท้ายกายไม่ได้สำคัญเลยแต่เราได้กลายเป็นลมไปแล้วรู้กับลมเป็นอันเดียวกันเราก็กลายเป็นลมนั่นมันเลยเบาสบายเพราะเราเป็นลมไปแล้วเราไม่ได้เป็นกายกายก็แค่ก้อนแท่งที่ลมมันผ่านเข้าผ่านออกขณะที่จับลมปั๊บเนี่ยมันเบาสบายอยู่กับลมรู้ลมเข้าลมออกไม่ได้จับที่กายเลยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วรู้กับลมได้เป็นอันเดียวกันแล้วมันเบาสบายนั่นแหละธรรมชาติของความสงบจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราวางรู้เป็นวางกายเป็นวางลมเป็นอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมได้ปฏิบัติมาจึงได้เอามาถ่ายทอดกับหมู่คณะเพื่อจะได้เป็นแนวทางที่ว่าสงบได้ไวและได้ทันทีด้วยฝึกให้เป็นประจำอย่างนี้ตลอดตั้งยืนเดินนั่งนอนฝึกลมเข้าลมออกกรรมฐานเกิดขึ้นทันทีไม่ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนเราก็มีลมเข้าลมออกจะฝาดไว้ก็รู้ลมเข้าลมออกดีกว่าปล่อยสังขารปล่อยคำพูดให้หลุดล่วไปนั่นน่ะรู้ใครรู้มันลมใครลมมันให้เราฝึกตรงนี้เมื่อเรามีฐานของความสงบแล้วสภาวะต่างๆค่อยมาเรียนรู้ทีหลัง
ปัญหาการเรียนรู้สภาวะไม่ได้ยากทุกคนเรียนรู้กันหมดแต่ขาดสิ่งเดียวคือความสงบอันนั้นเติมความสงบให้กับใจของเราเมื่อมีความสงบแล้วเนี่ยกิเลสต่างๆมันทำร้ายเราไม่ได้แต่นี่ก็คือเป็นแค่วิธีเท่านั้นดังนั้นการที่เราจะทำลายกิเลสได้ก็ต้องออกมารู้กายรู้ใจทำงานเพื่อเราจะได้ละกิเลสได้จริงๆกิเลสเราไม่ได้ละเพราะไม่มีใครที่จะไปทำลายกิเลสได้แต่เราสามารถอยู่กับกิเลสได้เมื่อรู้อิสระจากกายใจแล้วนั่นน่ะมันก็อิสระจากกิเลสไปด้วยมันถอดถอนออกจากอาการทั้งหมดเหลือแต่รู้ที่มันมีความว่างเปล่าเมื่อเข้าถึงรู้ความว่างเปล่าแสดงว่าเราเข้าถึงฐานจิตแล้วที่มันว่างเปล่าไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆเลยมีแต่รู้กับจิตที่ควบคู่กันไปรู้มีกำลังจิตก็มีกำลังสิ่งที่จะเข้ามาในรู้เข้ามาในจิตมันไม่เข้าแล้วมันหมดภาระไปเลยตรงนั้นนั่นคือฐานจิตที่อิสระเกิดจากตรงนี้